ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนาป่าทิศครับแปลงที่เป็นสวนผักตอนนี้ผักหายหมดแล้วคราวต่อไปน่าจะทำน้ำหมดฮะก็ข้าวคล้ายๆกข61ฮะก็ใกล้จะเต็มละลงไปได้สักพักแล้วครับคันเดียวครับวันนี้นาประมาณ8-9 ไร่ได้คันนึงพอโซ่อยู่โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นราคาลุ้นน้ำหนักกันครับว่าอะไรยังไงสภาพอันล่างฮะไม่มีน้ำเลยครับมีซิกนูนแห้งอยู่ฮะแต่ซิกลงล่างมานี่โอ้โหหวานจ้อยเลยดีดกับเปรียบเลยครับนี่ข้ามไม่เยอะเท่าไหร่ครับเริ่มมีหัวลงมาที่แรกไปไม่เป็นแล้วฮะแทงมานี่ปึ๊บแทงนี่3 หน้า 4 หน้านะแทงไปโน่นบิดกลับปกติมันไม่หล่มขนาดนี้จะหล่มน้อยกว่านี้หน่อยหน้านี่เป็นไงไม่รู้3 คราวด้วยครับแถวบ้านผมแต่มันจะหล่ม3 คราวอ่ะต้องแทงขวางดูแล้วเนี่ยเนี่ยเบิ้งเนี่ยที่เว้นไว้น่ะใช่หมดเลยนะถอยยาวครับถอยยาวดูดิน้ำไม่มีแล้วโหทั่วบ้านหมดเลยคล้ายมันจะต่ำกว่าข้างๆเนี่ยหน่อยๆครับเจ้าเนี่ยข้างๆนะนี่ไม่เท่าไรแล้วครับเหลือนู่นเนี่ยมุมนู่นเนี่ยของจริงนั่นแหละแต่งได้2 หน้าแล้วก็ลองวิ่งยาวทั้งหน้าน่าจะวิ่งได้ครับมันก็ลมอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่ดีดลมทับข้าวของนั้นเลยครับนะ
ซะแล้วประมาณนี้ครับเพื่อนๆประมาณนี้ใกล้แล้วเพื่อนใกล้ความเป็นจริงแล้วครับเพื่อนๆแค่ไม่กี่หน้าแล้วครับดูเลยยันนู่นอ่ะลงมาทุกคราวครับคราวนี้แต่เจริญเสียเคิร์ดครับทุ่งสนามชัยโยกถอยโยกถอยโยกถอยเลยน่าจะโลมเอาเรื่องฮะนี่แต่ลมๆครับนะนู่นจะเสร็จแล้วครับขึ้นไปอันบนแล้วทางตูนจะได้ราคายังไงครับเนี่ยแบบนี้ทั้งอีดีทั้งเขียวเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมครับโอ้ยทางกระแทกมากโอเคแล้ววันนี้ไปแล้วครับมีสั่งเดินเข้าไปเกี่ยวในนี้คันนะไม่ได้ถ่ายให้ชมเลยแล้วรถกินข้าวออกแล้วโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย